กลับบ้านแล้วมาแล้วเห็นเปิดล้ออยู่เมื่อกี้ลงแล้วเห็นเปิดล้ออยู่เกิดอะไรขึ้นคนเยอะแยะเลยดูดิอย่าบอกจะขึ้นอีกรอบนะร้อนโตเลยอ่ะใจป้ายเขาเขียนอ๋อที่เขาสตาร์ทเครื่องตรงนี้โอ้โหยืนอยู่ไม่ได้โอ้เสียดายเขาก็มาเนี่ยเขาปิดหัวเดี๋ยวเครื่องบินก็จะลงมานะ แบบไหนคะ
อันนี้ที่จอดเท่านั้นเหรอคะมีที่ไหนอยู่นั้น นี่มาจอดนี่นะครับแต่เขามาจอดไม่รู้ว่าเพราะรู้สึกไปเข้าไป50 คนจำตารางไม่ได้ อ๋อหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วพ่อก็ เดี๋ยวยืนดูก่อนสี่เขาต่อเสียงแทนมาแท็กซี่เข้ามาแล้วก็มาเสียงดังจริงๆก็ คนไหนเป็นนักขับไม่เห็นนักขับเลย ก็มา ก็จะมาลงจอดที่เดิมรอละยังไม่เห็นเราลง คือโรคขี้นะ เดี๋ยวไปออกมาเดี๋ยวมาก่อนคนที่บินลงไปแล้วเดี๋ยวเขาจะต้องเดินไปเห็นเยอะคนมองเห็นไหมเห็นบ้างเห็นคนบ้าง และมีอะไรลืมก็หัวใจ นี่ครับนักบินที่บินนะครับ รู้ได้ไง นะครับไปหาไก่มันแล้วเป็นกดเดี๋ยวโอเคครับ ขออนุญาตพาตัวสัมภาษณ์หน่อยครับเนื่องจากว่าท่านผู้จัดการติวไว้เรียบร้อยแล้วรายงานตัวอีกสักทีนึงว่า ชื่อเสียงเรียงนามเราคือใครมาจากไหนนะครับและที่สำคัญโสดหรือเปล่าถอนหมดดีกว่าโอเคโอ้โห รอไหมคะ เปี้ยเลยนะอ่ะ เดี๋ยวให้พี่นักบินนะคะได้รายงานตัวแล้วก็พูดนามเลขขานสักนิดนึงนะคะอ้าวปรบมือเป็นกำลังใจให้พี่เขานิดนึงค่ะมือกำลังสั่นเลยครูขาเหนื่อยใช่ไหมคะ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีครับ ผมนาวากาตรีเรียนธุรกิจพลครับเรียนชื่อพี่ตุ้ยครับคอสายพิกเล็ตครับ พิกเล็ต ก็ทำการบินครับเครื่องบินสำหรับที่19ครับหรือว่า F16 มาจากกองบิน1นครราชสีมาครับ เห็นหลายๆท่าเลยที่ควงบนเครื่องบินแล้วก็พลิกตะแคงกลับไปมาท่าไหนที่ยากที่สุดคะ ก็ไม่มีท่าไหนที่ยากที่สุดครับ เก่งมากๆเนื่องจากทำไมถึงไม่มีท่าไหนที่ยากที่สุดเพราะอะไรคะ ก็เราต้อง
คนถูกฝึกมาให้สามารถปฏิบัติได้ แล้วก็พร้อมทำทุกภารกิจอยู่แล้วครับ โอ้โหเยี่ยมมากเลยทีเดียวแสดงว่านักบินของกองทัพอากาศได้รับการฝึกฝนอย่างเป็นพิเศษนะคะ พร้อมที่จะประจำการทุกภารกิจถูกต้องไหมคะแล้วแรงบันดาลใจที่มาเป็นนักบิน F16 นี้เกิดจากอะไรคะมองไปที่น้องๆได้เลยค่ะก็สำหรับแรงบันดาลใจก็เมื่อตอนเด็กๆก็เคยเป็นแบบน้องๆหลายๆคนครับที่เคยมาอยู่ดูพี่ๆนักบินดูพี่ๆทหารทุกคนทำงานบินนะครับก็เกิดเป็นแรงบันดาลใจอยากให้วันหนึ่งอยากมาทำแบบพี่ๆเขาบ้างครับแล้วก็เลยทำความฝันตัวเองแล้วก็มาถึงจุดนี้ครับ โอ้โหเดินความฝันได้จากไว้เด็กครับนี่เมื่อน้องมาดูพี่นักบินแล้ววันหนึ่งน้องก็ได้เป็นนักบินมันยากไหมครับเส้นทางนี้ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรยากเกินไปครับถ้าเกิดว่าเราตั้งใจครับ ครับวันนี้อยากจะบอกอะไรกับน้องๆนะครับ ตัวเล็กๆนะครับที่มาดูเราวันนี้นะครับถึงอนาคตแรงบันดาลใจที่อยากจะมอบให้กับน้องครับเชิญเลยฮะ แล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกน้องก็ขอให้น้องมีความตั้งใจครับไม่ว่าน้องที่อยากเป็นอะไรครับก็หนึ่งในนี้ก็อาจจะมีสักคนที่เลือกที่จะเดินมาตามเส้นทางที่พี่ยืนอยู่ตรงนี้ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ โอเคอ้าววัน ไปถ่ายรูปเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวแต่ไปเลยไปได้ไป โอ้โหคนนี้เนี่ยนักบินที่ผมเครื่องผมจะขึ้นใจได้มาประมาณ3 โล ไม่ต้องกลัว โอ้โหอยากได้หมวกทำไมอาชีพแนะนำหน่อยลูกชื่ออะไรครับน้องภูมิครับน้องภูมิครับบ้านอยู่ที่ไหนครับครับทางลง บ้านอยู่แถวนี้ค่ะให้พี่เอกใส่ให้เลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายหันหน้าไปลงเลยขอเสียงปรบมือนะครับนักบินที่ผมในอนาคตคุณแบบนี้แล้วเครื่องผมจะเป็นยังไงบ้างครับโอ้โหยังเท่โอ้ยังเท่ภูมิครับจับมือกับพี่หน่อยครับจับมือกับพี่หน่อยโอ้พี่กอดพี่หน่อยกอดพี่หน่อยโอ้ยโอ้ขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับโอ้จับมือหน่อยเดี๋ยวให้กำลังใจคนที่มาวันนี้นิดนึงครับ ครับก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับก็ใครที่มีความฝันอะไรก็ขอให้ตั้งใจที่จะทำครับสักวันหนึ่งเราก็จะสามารถทำสิ่งนั้นได้อย่างที่เราฝันครับแล้วก็ ไม่อยากแล้วเหรอ อันเนี้ยเขาสาวว่าฝากพี่ถามมา เราอะยังโสดอยู่หรือเปล่า ครับโสดครับ โสดอยู่ด้วยโอ้ถูกใจมากพี่ถูกใจนะมีไอจีมีเฟซบุ๊กไหมให้ติดตาม ก็มี IG ครับแล้วก็ Facebook ก็มีครับ IG ก็เป็น MOOPITZ ครับ ครับเดี๋ยวผมเปิดให้คำถามพี่อยากถามอะไรมีใครอยากถามอะไรครับพี่อยากถามอะไรครับพี่คนนี้มีคำถามอะไรครับช่วงขึ้นนี่หนักไหมน้ำหนักหนักเหินหนักไหมพี่ก็ถามว่าช่วงบินขึ้นไต่ขึ้นไปหนักไหมครับไม่หนักนะคืนใจหรือไม่หนักโอเคท่าที่พี่ๆเขาจับภาพได้บินอย่างนี้เขาเรียกท่าอะไรครับ เป็นท่าเรียกว่าสโลว์ไฟล์ครับหรือว่าบินช้าครับก็เทียบความเร็วเท่ากับเครื่องบินแบบนั้นขนาดเล็กครับมีใครจะถามไหมครับเดี๋ยวตรงนี้คุณพ่อแม่จะถามอะไรไหมครับจะถามไหมคุณแม่จะถามอะไรพี่น้องคนนี้จะถามอะไรครับดังๆเลยลูก พี่เป็นนักบินได้เลยครับ อะไรนะพี่ต้องทำอะไรถึงจะได้เป็นนักบิน พี่ต้องทำอะไรถึงจะได้เป็นนักบินครับก็ตามเส้นทางตั้งใจเรียนหนังสือครับก็โดยเฉพาะภาษาอังกฤษครับแล้วก็สอบเป็นนักเรียนเตรียมทหารครับนักเรียนในเรืออากาศแล้วก็เป็นสิ่งการบินของทัพอากาศ โอ้โหต้องตั้งใจนะลุงนะตั้งใจนะจับมือโอ้นานได้มากทางนี้ครับมีใครจะถามอะไรไหมครับมีใครถามไหมครับอยากจะถามอันนี้ถามแทนลูกสาวหรือยังไงฮะ ตอนที่บินขึ้นไปสูงไปเจอเครื่องบินโดยสารนะคะบรรยากาศตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างมันมีบรรยากาศอยู่บรรยากาศหนึ่งคือภาพที่เรามองเห็นเนี่ยมันเหมือนจะไปเจอกับผู้โดยสารจริงๆแล้วมันเจอกันไหมครับ จริงๆเราไม่เจอครับ ห่างกันเยอะไหมฮะ เราก็ห่างพอสมควรครับเท่ากับที่เราเห็นจาก มันห่างกันตัวนะครับไม่เจอกันนะครับแต่ภาพมันรวมตานะครับคือพี่เขาเป็นห่วงนักบินโดยสารนะไม่ได้ห่วงนักบินของทัพอากาศเลยนะครับโอเคครับขอให้เจ้าคำถามคุณอาเราเป็นข้าราชการแล้วก็รวมกับค่าทีมไทยแล้วก็ค่าผู้ทำการในอากาศครับรวมโดยประมาณ 40,000 กว่าบาทครับนะครับมีเงินเดือนด้วยมีค่าเสี่ยงภัยนะครับผู้ทำการอากาศโอเคไหมพอไหมโอเคครับโอเคครับ
คุณอามาจากไหนครับ G สูงสุดเท่าไหร่แรง G maximum G ในการบินวันนี้เท่าไหร่ครับ โอ้ถามแบบมีคนมีความรู้เลยแม็กซิมัมจีที่น้องเป็นวันนี้สูงสุดกี่จีครับ วันนี้อยู่ที่ 8.5 G 8.5 จีสะใจพี่ไหม สะใจครับธรรมดา 9G คือ maximum G แล้วครับ วันนี้ 8.5 นะครับ โอ้สุดยอดอ้าวนะครับขอคำถาม